นะคะวันนี้หนูจะมาระบายสีน้ำเต่าค่ะระบายสีน้ำเต่าง่ายมากที่นี้แหละค่ะเสร็จไปแล้วก็จะมาขอระบายทีนะคะโอเคค่ะมาหนูขอระบายก่อนค่ะนี่ค่ะน้องจะสวยมากจะไปก็เป็นอะไรเนี่ยโอ้โหเป็นจุดตรงกลางที่สีเข้มดำๆเนี่ยคืออะไรไม่รู้ตาทำให้มันสวยเลือกเป็นสีขาวก็แล้วกันกดเข้าไปดีวะโอเคเดี๋ยวนะนี่น้องก็สวยอยู่อันนี้พี่จะทำสวยนะคะพี่ชายแบบปักดินสอเอามาเป็นโทรศัพท์นะคะที่ทำเสร็จแล้วนะคะอันนี้มันไม่ใช่กระดาษทิชชู่นะคะมันแค่เป็นแบบเหมือนขนมอะไรอย่างเงี้ยเอามาทำดูน่าเล่นมากสีม่วงอันนี้พี่จะทำสวยนะคะโอเคค่ะมันจะออกสวยให้ฉันไหมเนี่ยขอลองดูก่อนถ้าใส่นิดเดียวน่าจะสวยพอละโอเคพอได้สวยอยู่หน้าต่อไปเดี๋ยวพี่เนี่ยจะทำให้สวยๆเลยสวยไม่เหมือนใครน้องจะได้ติดตามพี่มาเยอะๆเลยว่าพี่ทำสวยขนาดไหนอันนี้พี่ใช้เป็นปากกานี่ทำคืออะไรไม่รู้พี่ขอใช้ก่อนนะคะจับไว้ตรงนี้น่าจะดีมาต่อไปก็โถมสีเข้าไปเลยจ้ะเธอไม่ต้องห่วงหรอกนี่โถมสีเข้าไปมันจะได้ไม่ต้องช้าเกินโถมสีก็สวยแล้วนะเธอว่าโถมสีเข้าไปมันจะเร็วกว่าอันนี้พี่จะโถมสีนะคะเพราะมันเร็วมากอันนี้มันยังใช้ดีอีกเอาตรงท้องมันเป็นสีเหลืองดีกว่าเนี่ยสวยอันนี้พี่แค่อยากให้มันเร็วนะคะเพราะพี่ไม่ได้ค่อยอยากช้าเพราะน้องจะได้ดูแบบสวยๆของพี่อะถ้าพี่ระบายมันจะช้าเกินไปพี่ก็เลยทำแบบนี้อุ้ยสวยอ่ะดูดิความสวยของน้องมันก็ได้อยู่นะถ้าน้องพี่ระบายเสร็จน้องจะให้อีกคะแนนสมน้ำหน้าเลยค่ะอย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวพี่ขอใส่สีเงาก่อนนะคะจูลีแม่หรือจูลิชีน่ะโอ้ยสวยอ่ะเธอฉันว่าอันนี้มันสวยแล้วแต่ว่าข้างในมันมีอะไรเนี่ยอุ๊ยก็สวยอ่ะต่อไปก็ตรงคอบ้างอันนี้สวยไหมขอลองก่อนถ้าไม่สวยก็เดี๋ยวขอทำใหม่สวยไหมอุ้ยสวยอ่ะอยากได้แค่นี้ก็สวยแล้วลองดูแบบนี้ได้ปะถ้าเป็นแบบนี้น่าจะได้สวยอ่ะถ้าไม่สวยขอลบทิ้งก่อนปวดเหงื่อใช้นี้ก็ลำบากมากรู้ว่าน้องพี่ใช้นี้ใช่ไหมคะแต่พี่ใช้อันนี้ค่ะพี่ไม่รู้หรอกนะคะพี่จะใช้อะไรไม่ได้ใช้ปากกามาเขียนโทรศัพท์นะคะพี่จะใช้มือเล่นเนี่ยค่ะโอ๊ยมันช่วยอะไรได้เนี่ยระบายก็ช้าเกินนี่กว่าจะได้นี่อุ้ยสวยนะมันหมุนดีมากวะเดี๋ยวไปโทมสีข้างบนหัวฉันใช้ผิดนะเธอปะโถเดี๋ยวปรับสีก่อนมานี่มันจะได้มีเงาสวยๆตรงหัวใครที่ดูอยู่อย่าเพิ่งติดตามนะคะเดี๋ยวตอนที่พี่ทำเสร็จเดี๋ยวติดตามค่ะหรือว่าใครอยากจะติดตามที่พี่ยังทำไม่เสร็จนะคะก็ได้เหมือนกันค่ะแล้วแต่เลยเรื่องของตัวเองเขาจะเอาติดตามหรือว่าจะรอก่อนก็แล้วแต่สวยๆเลยถ้าใครชอบนะคะคลิปนี้ใครจะติดตามก็ได้นะใครจะติดตามก็ติดตามนะคะไม่เป็นไรหรือว่าใครไม่อยากติด
ร็วขึ้นอุ้ยนี่ใช้ดีตรงเนี้ยปากกาเขียนดินสออะไรในโทรศัพท์ก็ได้ใช้ง่ายโคตรใช้ง่ายแท้มาเป็นสีเข้มดีกว่าสีเข้มนี้ก็จะเป็นสีว้าวผลงานหนูคือสวยมากแต่ว่ามันจะเละหน่อยนะคะผลงานหนูเลยก็สวยมาให้แบบนี้ใครที่ทำอะไรอยู่นะคะไม่ใช่ใครที่อยากดูคลิปนี้นะคะก็ดูได้ค่ะพวกพี่ลงคลิปมาใหม่แล้วนะคะโอ้ยเละตุ้มเป๊ะเลยอันนี้ไม่รู้ว่าจะลงได้ไหมลงไม่ได้เดี๋ยวพี่ไปทำเก็บคัดต่อเพราะอันนี้มันจะใช้แบบสปีดเร็วโอ้ยลายมือก็แบบโอ้โหกระเด็นด้วยอีกนี่โอ้แท่งโคตรยาวอ่ะกินเด่นเล่นโอ้สวยอ่ะมันแบบลายคือสวยมากที่นี่ใช้ดีตรงนี้อันที่พี่ทำเนี่ยยังสอนลบยังสอนที่เขียนโทรศัพท์มันใช้ง่ายจังแฮะเด็กมันนำออกมาภาพสวยมากยังใช้ดีอีกใครอยากจะทำปากกาที่เขียนโทรศัพท์ได้หรือดินสอก็ทำตามได้ค่ะอันที่พี่ทำไว้อยู่กระดุมกระดาษทิชชู่ก็ทำได้นะคะที่พี่ลงคลิปไว้ตอนเดือนวันไหนไม่รู้ค่ะหนุนลงไปในคลิปพี่จบโอ้ยสวยมากว้าวสวยมากเสร็จเลยนะคะก็สวยประมาณนี้แหละค่ะโอเคลายเซ็นเป็นชั้นโอ๊ยลายเซ็นพี่อันไหนก็สวยนะคะอันนี้คือลายเซ็นพี่นี่นะลายเซ็นพี่ของมันเป็นแบบนี้นี่อันนี้หน้าตาของมันนะคะอ้าวทำไมมันไม่ออกเนี่ยโอเคกดมาก็จะเจอแบบนี้แหละ